6. ชุดทำอาหารพกพาฟิลลิ่งเชฟกระทะเหล็กกลางป่าสำหรับสายแคมปิ้งที่อยากสัมผัสประสบการณ์การทำอาหารกลางแจ้งก็ควรที่จะมีเตาปิกนิกขนาดเล็กหรือเตาแอลกอฮอล์หม้อหุงข้าวขนาดเล็กกาต้มน้ำและก็ภาชนะการทำอาหารและก็ภาชนะทานอาหารที่ทำจากวัสดุนะครับไทเทเนียมนะครับซึ่งมีน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานด้วยสถานที่ที่ผมแนะนำครับก็คือทุกสถานที่เลยที่จะไปกางเต็นท์แล้วก็ต้องการสัมผัสประสบการณ์การทำอาหารกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นการต้มมาม่าร้อนๆหรือว่าทำสเต็กหอมๆกลางแจ้งหรือทำซุกี้กินก็ได้นะครับหรือว่าการทำอาหารต่างๆนะครับสามารถเลือกได้เลยสำหรับคนที่สนใจชุดทำอาหารแบบพกพานะครับเราก็มีร้านค้าแนะนำด้วยนะครับ